พบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะวันนี้มาชวนทำมาเบิลบัตเตอร์เค้กค่ะหรือเค้กเนยสดลายหินอ่อนนะคะเค้กเนยสดสูตรนี้ได้ทั้งรสวานิลาแล้วก็รสโกโก้ในก้อนเดียวกันค่ะปริมาณและอัตราส่วนผสมสามารถดูได้จากรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเรามาเตรียมแป้งก่อนนะคะใส่ผงฟูและเกลือลงไปในแป้งเค้กค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันหลังจากคนส่วนผสมของแป้งดีแล้วนะคะเราจะนำแป้งไปร่อนค่ะเทแป้งลงไปในที่ร่อนนะคะแล้วก็ร่อนแป้งจนหมดค่ะเราจะทำการร่อนแป้งจำนวน2ครั้งนะคะเพื่อให้ได้แป้งที่โปร่งเบาแล้วก็มีความละเอียดค่ะเทแป้งลงไปบนที่ร่อนแล้วก็ทำการร่อนอีกครั้งหนึ่งค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะไปตีเนยค่ะเนยที่ใช้จะเป็นเนยที่มีความเย็นนะคะแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปค่ะตีเนยด้วยสปีดความเร็วปานกลางนะคะตีเนยจนกระทั่งเนยมีการกระจายตัวแล้วก็อ่อนตัวลงค่ะโดยใช้เวลาประมาณ1 นาทีนะคะเสร็จแล้วก็ให้เราปาดโถค่ะต่อไปให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะเสร็จแล้วก็เปิดสปีดความเร็วสูงนะคะตีเนยกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูค่ะแล้วก็มีลักษณะเป็นสีขาวนะคะใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีค่ะหลังจากตีเนยจนขึ้นฟูดีแล้วนะคะก็ให้เราปาดโถค่ะปาดรอบๆแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถนะคะต่อไปค่ะมาเตรียมไข่นะคะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2ค่ะจำนวน3ฟองถ้าไม่มีเบอร์2ก็อาจจะใช้เป็นเบอร์1แทนได้ค่ะตอกไข่ทีละฟองใส่ถ้วยนะคะแล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะต่อไปค่ะเราเปิดสปีดความเร็วปานกลางนะคะแล้วก็แบ่งไข่ใส่ลงไปค่ะเราจะทยอยใส่ไข่จำนวน4ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 30-40 วินะคะหรือจนกระทั่งดูว่าส่วนผสมเข้ากันดีค่ะในขั้นตอนนี้ก็จะใช้เป็นสปีดความเร็วปานกลางนะคะถ้าใครใช้เครื่องตีแบบมือถือนะคะแนะนำให้ปาดโถทุกครั้งนะคะก่อนใส่ไข่ครั้งต่อไปค่ะเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีสำหรับวันนี้จะใช้เครื่องตีแบบตั้งโต๊ะนะคะจะปาดทีเดียวตอนที่ใส่ไข่ทั้งหมดแล้วค่ะหลังจากที่เราใส่ไข่ทั้งหมดแล้วนะคะก็ให้หยุดเครื่องค่ะแล้วก็ปาดส่วนผสมปาดด้านข้างแล้วก็ปาดด้านล่างขึ้นมานะคะจากนั้นค่ะให้เราเปิดสปีดปานกลางแล้วก็ตีส่วนผสมต่ออีก1 นาทีเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะพอครบ1 นาทีแล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งค่ะต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่แป้งและนมนะคะแบ่งใส่แป้ง3ครั้งค่ะครั้งละเท่ากันสลับกับการใส่นม2ครั้งนะคะใส่แป้งลงไปครั้งที่1ค่ะเราก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำนะคะใช้เวลา 30-40 วินาทีค่ะเสร็จแล้วก็ให้เราปาดโถค่ะจะมีแป้งที่เกาะอยู่ขอบๆเราก็ปาดลงมานะคะจากนั้นค่ะก็เปิดสปีดความเร็วต่ำแล้วก็ใส่นมค่ะใส่ครั้งแรกให้ใส่นมไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำต่อประมาณ 30-40 วิค่ะพอตีเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่แป้งครั้งที่2ค่ะใส่แป้งลงไปครั้งที่2แล้วก็ตีต่ออีกประมาณ 30-40 วินะคะให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะปาดแป้งที่ติดอยู่ตรงขอบนะคะแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถค่ะต่อไปเราจะใส่นมในส่วนที่เหลือนะคะเปิดสปีดความเร็วต่ำค่ะแล้วก็ใส่นมสดที่เหลือลงไปทั้งหมดค่ะตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ 30-40 วินาทีนะคะหรือจนกระทั่งเข้ากันดีค่ะจากนั้นก็ใส่แป้งส่วนที่เหลือทั้งหมดค่ะเป็นการใส่แป้งครั้งสุดท้ายนะคะเราก็ตีต่ออีก 30-40 วินาทีค่ะเสร็จแล้วก็ให้หยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถอีกครั้งหนึ่งค่ะปาดแป้งที่ติดอยู่ตรงขอบนะคะแล้วก็ปาดจากก้นโถขึ้นมาค่ะ
ต่อไปค่ะเราจะตีครั้งสุดท้ายนะคะ ตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ2 นาทีค่ะเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะส่วนผสมที่ได้จะมีลักษณะเป็นสีขาวขุ่นหรือว่าสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะคะจะไม่เหลวแล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปค่ะประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะต่อไปค่ะให้เราแบ่งส่วนผสมนี้นะคะออกเป็น2 ส่วนค่ะเทใส่ถ้วยหรือภาชนะที่เตรียมไว้นะคะแบ่งออกเป็น2 ส่วนเท่าๆกันค่ะต่อไปเราไปเตรียมส่วนของโกโก้ค่ะใส่น้ำมันพืชลงไปในผงโกโก้นะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วเราจะนำส่วนผสมของโกโก้นี้นะคะไปผสมกับส่วนผสมที่เราตีได้เมื่อสักครู่นี้นะคะชามใดชามหนึ่งค่ะใส่ส่วนผสมของโกโก้เข้าไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะก็จะได้เป็นเนื้อเค้กรสโกโก้แล้วนะคะต่อไปเราไปเตรียมพิมพ์เค้กค่ะใช้เป็นพิมพ์วงกลมนะคะขนาดประมาณ15 เซนค่ะทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นนะคะแล้วก็ด้านข้างค่ะจากนั้นก็วางกระดาษรองอบลงไปที่ด้านล่างค่ะตักส่วนผสมใส่ลงไปตรงกลางนะคะเริ่มที่รสใดก่อนก็ได้ค่ะจากเริ่มที่รสวานิลานะคะใส่ลงไปตรงกลางตามด้วยรสโกโก้ค่ะตักส่วนผสมสลับใส่กันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะจนกระทั่งส่วนผสมหมดหรือว่าส่วนผสมให้สูงประมาณ3/4ของพิมพ์เค้กค่ะวันนี้แจ็คใส่ในปริมาณ3/4ของพิมพ์เค้กนะคะก่อนนำเข้าอบก็ให้เราเคาะเบาๆ2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศนะคะแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170 องศานะคะใช้ไฟบนล่างค่ะใช้เวลา45 นาทีนะคะโดยวางไว้ชั้นกลางของเตาอบค่ะพอเค้กสุกแล้วนะคะก็นำออกมาพักไว้ให้เย็นค่ะวิธีเช็คสุกนะคะใช้ไม้สาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะๆติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะพอพักไว้จนเย็นแล้วนะคะเราก็จะนำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะเพื่อให้เค้กนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำเนยขึ้นนะคะเราจะนำไปแช่ตู้เย็นค่ะโดยจะแช่ไว้ค้างคืนหรือว่าสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็ได้ค่ะใช้พลาสติกแรปไว้แบบนี้แล้วก็นำเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะหลังจากแช่ไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตัดดูเนื้อเค้กกันค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มแน่นนะคะแล้วก็ได้ลายสวยงามแบบนี้เลยค่ะสูตรนี้รสชาติหวานน้อยนะคะรับรองว่าทานเพลินเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ